เจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่ที่ถ้ำแจ้งนะจังหวัดลำปางมีนาคมาเตรียมตัวบวชอีก2แล้วเนาะเช็คสัญญาณเช็คแต่สัญญาณภาพสัญญาณเสียงไม่เช็คตัวเองบ้างนะเดี๋ยวเช็คตัวเองก่อนโอเคได้อยู่ภาพเสียงโอเคครับพระอาจารย์ครับที่บางคล้าเนาะหลวงตาไปพักที่บางคล้านะท่านก็เลยพูดเรื่องดราม่าถวายรถหรูตอนที่ท่านมอบรถให้คนอื่นไม่เป็นอะไรแต่พอท่านได้รถนะหลวงตาก็คนจ้องจะหาเรื่องก็จ้องจริงๆเนาะคนนะเวลาที่หลวงตามอบรถให้คนอื่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า50 คันเนาะที่ทำแจ้งก็2 คันนะวีโต้ถ้าราคาเต็มๆมันก็6 ล้านน่ะแล้วก็เอาผาดคันนั้นนะเอาผาดคันนั้นก็ประมาณ4 ล้านได้ดวงตาโอ้ป้ายแดงแล้วก็อะไรนะหวยออกป้ายทะเบียนด้วยนะแต่ตอนท่านทำคุณงามความดีก็ไม่มีใครแบบยกขึ้นมาประโคมเขาท่านน่ายกย่องสรรเสริญนะแต่พอเรื่องพอจะจ้องให้เป็นข่าวพอให้คนทะเลาะกันเฉยๆเนี่ยนะท่านว่าเท่าไหร่น่าจะ80 คันได้นะที่ท่านมอบรถให้ที่นั่นที่นี่นะท่านทำประโยชน์ให้โลกตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่ด้วยอะไรนะด้วยกิริยาของหลวงตาอาจจะดูน่ารักไปหน่อยนะดูน่ารักที่จอดรถทัวร์เยอะหลวงตาบอกที่จอดรถทัวร์เยอะว่างั้นหาคนทำเหมือนหลวงตาได้ยากจริงๆนะหาคนทำให้ทานให้ดูทานน้ำใจลูกศิษย์ลูกหาเยอะเพราะน้ำใจท่านท่านดูแลคนนั้นดูแลคนนี้นะศิลปินดาราข้าราชการหน่วยงานต่างๆเข้าไปขอพึ่งบารมีของหลวงตานี่ไม่มีใครไปทำข่าวหรอกคนจ้องจะหาเรื่องก็อย่างนี้แหละแต่ถ้าคนติดตามอยู่ตลอดก็จะรู้เนาะมีเรื่องอะไรเราจะคุยกัน คุยกันเรื่องอะไรดีพระอาจารย์ครับทำไมคนเราเกิดมาถึงต่างกันเพราะเหตุอะไรครับเหตุที่ทำให้ต่างกันคือใจที่ต่างกันนะถ้าคนไม่ได้ศึกษาเรื่องใจนะก็จะมองข้ามนะเพราะใจเนี่ยมันมีหลายๆอย่างใจก็คือสมบัติของใจหรือว่าพฤติกรรมหรือว่าการแสดงออกนะมันหมุนไปตามสมบัติพฤติกรรมตัวนี้มันค่อนข้างละเอียดนะมนุษย์ที่เกิดในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยไหมถ้าจะพูดถึงเรื่องการเกิดที่แตกต่างกันของสรรพสัตว์
สรรพสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่มนุษย์เท่านั้น แม้แต่มนุษย์ก็มีมนุษย์3ระดับเห็นไหมมนุษย์ชั้นดีมนุษย์ชั้นกลางมนุษย์ชั้นด้อยมนุษย์ที่เกิดในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยมนุษย์ที่เกิดในพ่อค้าประชาชนพอเลี้ยงชีพตัวเองไปได้กับมนุษย์ที่แบบพิกลพิการเลยนะมันก็มีนะสัตว์เดรัจฉานอีกนะเกิดกามภพนะเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในท้องเกิดในครรภ์เกิดในไข่นะเกิดในน้ำมูดน้ำคูดน้ำหมักน้ำดองนะพวกหนอนนะพวกเชื้อโรคนะพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงของมันเห็นไหมเกิดแบบโอปปาติกะคือผุดขึ้นเกิดนะเกิดรู้สึกตัวอีกทีนึงก็เกิดแล้วนะในการเกิดนะภพที่ด้อยยิ่งกว่ามนุษย์ก่อนมีสัตว์เดรัจฉานอีกต่างหากเดรัจฉานชั้นดีบางคนนะอยู่ดีกินดีกว่ามนุษย์อีกต่างหากนะเห็นไหมสัตว์เดรัจฉานบางตัวนี่มีเจ้าของเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงดีอาบน้ำประคบประหงมให้นะมนุษย์นี้สู้ไม่ได้เลยคนสู้ไม่ได้เลยนะเขามีบุญนะอาศัยบุญเขานะพวกนี้มันหมุนไปด้วยสมบัติที่ต่างกันพฤติกรรมในการกระทำของเราได้แหละมันทำให้สมบัตินั้นต่างกันการเกิดก็เลยแตกต่างกันใครมีสิ่งไหนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าสัจธรรมใครมีอะไรเป็นสมบัติเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นนะเรียกว่าเป็นสัจธรรมเป็นความจริงนะแล้วแต่เราเรียนรู้ในการฝึกฝนพัฒนาใจตนนะถ้าเราไม่สนใจในการพัฒนาใจตนมันก็จะมืดบอดลงไปเรื่อยๆนะเหมือนเราจนตอกกับไม่ยอมขนขวายในการสร้างเหตุอันเป็นกุศลนะไม่ขนขวายในการสร้างเหตุอันเป็นกุศลก็เรียกว่าประมาทนะประมาทนั่นเองนะใจต่างกันผลก็เลยต่างกันนะพระอาจารย์ครับเราจะออกจากตัวตนต้องทำยังไงครับพระอาจารย์น้อมกราบสาธุครับออกจากตัวตนก็ต้องทำลายตัวตนเนี่ยคือความเชื่อหรือคือความเห็นซึ่งค่อนข้างละเอียดน้อยคนจะรู้จักอัตตาตัวตนหรือทิฏฐินะหรือความสำคัญผิดถ้าเราสังเกตอยู่ในใจเราเนี่ยมันจะคอยเปรียบเทียบเวลาที่เห็นใครดีกว่าเนี่ยมันก็ไม่ชอบนี่คือมีอัตตานะใครดีกว่าก็ไม่ชอบนะใครด้อยกว่าก็เหยียบย่ำเขาได้นะอัตตาถ้ายิ่งสำคัญมากก็ฟาดฟันกันด้วยคำพูดทิฏฐิความคิดเห็นนะอัตตาสำคัญการสนทนาจะเป็นไปเพื่อเอาชนะนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัณฑิตเนี่ยการสนทนาจะเป็นไปเพื่อเรียนรู้เพื่อความเข้าใจกันเพื่อเรียนรู้กันเพื่อความเข้าใจกันโดยเฉพาะเพื่อออกจากทุกข์มันจะต่างกันนะคนที่มีอัตตากับคนที่ไม่มีอัตตาคนที่มีอัตตานี่ก็อยากจะเอาชนะพูดกระทบกระเทียบพอใจทุกข์ก็ระบายสิ่งที่ทุกข์อยู่ในใจออกนะใครมีอะไรย่อมแสดงสิ่งนั้นเห็นไหมทำไมเขาถึงกระทบกระเทียบทำไมเขาถึงสอดเสียดทำไมเขาถึงดูหมิ่นทำไมเขาถึงพูดว่าร้ายคนนั้นคนนี้เนี่ยทำไมพอใจเขาทุกวิธีที่ง่ายที่สุดคือกดคนอื่นไว้นะรู้สึกดีขึ้นเพราะการกดคนอื่นไว้นะแต่เขาไม่มีความภูมิใจในสมบัติของตัวเองนะไม่เหมือนกับการยอมรับตัวเองการที่เราไม่หลอกตัวเองการที่เราเรียนรู้ในการเผชิญนะใจสมบัติของตัวเองถ้าเรามีใจที่สงบสุขมันก็คิดเรื่องเบียดเบียนใครไม่ออกก็ไม่รู้จะไปเบียดเบียนเขาทำไมอย่างนี้นะนึกไม่ออกนะแต่ถ้าใจทุกข์เนี่ยก็เบียดเบียนคนอื่นได้ใจทุกข์
ทุกข์เพราะหิวก็เบียดเบียนด้วยการฆ่าฟันห้ำหันได้ทุกข์เพราะอยากได้เห็นไหมทุกข์บีบคั้นอยู่ในใจเนี่ยอยากได้กับทุกข์นะแย่งชิงแข่งขันฆ่าฟันห้ำหันได้ด้วยเพลิงแห่งความโลภนะความโกรธความหลงความเห็นผิดเป็นอย่างนั้นอาจารย์ครับเมื่ออยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แล้วครับ สิ่งพวกนี้มันเบาลงครับ แต่พอกลับไปอยู่กับตัวเองมันขึ้นมาไงครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ใช่เพราะว่าเรายังไม่มีกำลังที่จะพึ่งตัวเองส่วนใหญ่แล้วคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยภาคปฏิบัตินะจะขนขวายครูบาอาจารย์ขนขวายหาครูบาอาจารย์ที่เกื้อกูลให้ใจเราเนี่ยระวังขึ้นมีกำลังขึ้นนะเข้าใกล้แล้วมันระวังขึ้นอ่ะความระวังนี่แหละนะความระวังนี่แหละนะคือการเจริญสตินะระวัง น้อมกราบพระอาจารย์มีอะไรบ้างที่จะพัฒนาสติทำบ้างคะกราบสาธุค่ะพัฒนาสติธรรมก็ความรู้สึกตัวนะไม่ว่าจะเป็นเห็นอารมณ์เห็นความคิดความรู้สึกตัวในอิริยาบถต่างๆนะประกอบอะไรก็มีสติตามเฝ้าดูเรียนรู้ไปในทุกๆอิริยาบถตั้งแต่ตื่นนอนอยู่นะดูระลึกอยู่กับตัวเองนะเรียนรู้ฝึกซ้อมอยู่กับตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นทานก็เกี่ยวเนื่องด้วยนะทานตัวนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับผัสสะนะศีลก็เกี่ยวเนื่องกับผัสสะนะปัญญาก็เกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์กันนะตัวเองสัมพันธ์กับตัวเองตัวเองสัมพันธ์กับสังคมนะครอบครัวสัมพันธ์กันความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญนะมันทำให้เราอยู่ได้ความสัมพันธ์ประเภทเนี้ยอยู่ได้นะอาจารย์คะเราจะทำอย่างไรให้ลบความอยากและกิเลสตัวเองได้คะขอความเมตตาด้วยค่ะเราต้องรู้จักโทษของมันเสียก่อนนะโทษของตัวเองที่เราเคยเข้าใจผิดที่เราเคยเห็นผิดนะเราถึงจะถอนความโลภความโกรธความหลงออกเราต้องประจักษ์โทษก่อนมันทุกข์นะทุกเวลาที่มันทุกข์เนี่ยพอเรามารู้สึกตัวเรามาทบทวนดูต้นเหตุแห่งทุกข์ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากความเข้าใจผิดของเราเองนะความเข้าใจผิดของเราเองนะแต่มันสู้กับความคิดมากเลยนะครับอาจารย์ครับตัวที่เฝ้าดูอยู่แล้วก็ตัวความคิดที่มันสู้กันนะครับมันก็เรียนรู้กันไปนะเรียนรู้กันไปนะการฝึกฝนอบรมเรียนรู้กันไปกับประสบการณ์เรานะบางอย่างเนี่ยพูดไปก็ไม่เข้าใจธรรมะถึงฟังไปก็ไม่รู้เรื่องจนกว่าว่าเราจะประสบสถานการณ์นั้นด้วยตัวเองเราก็จะเริ่มรู้สึกตัวได้นะรู้สึกตัวได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองท่านบอกท่านชี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนี่พระอาจารย์ครับผมดูลมเข้าออกแรกๆอยู่ปลายจมูกสักพักรู้ลมที่เข้าไปที่หน้าอกต่อมารู้ลมที่เข้าที่ท้องผมต้องกลับมาดูลมที่จมูกเหมือนเดิมหรือดูที่ท้องเลยครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับเราสามารถอะไรเกิดขึ้นเราก็ดูนั้นดูตามดูได้เลยนะจะดูตรงไหนเมื่อเห็นตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะได้นะสุดท้ายก็มาจับหลักที่ลมได้เดี๋ยวมาท้องบ้างเดี๋ยวมาความรู้สึกตัวบ้าง
มันจะหมุนวนกันอยู่นะพระอาจารย์ครับทำอย่างไรถึงจะแก้ความหลงลืมได้ครับ ก็ฝึกสตินี่แหละนะฝึกสติมีกำลังนะพอเราเรียนรู้อะไรได้ มันก็จะเรียนรู้ได้อย่างแหลมคมชัดเจนแหลมคมนะฝึกสตินี่แหละนะลูกชายของอีฉันไม่คบใครเลยชีวิตนี้สับสนไปหมดเข้าใจอะไรยากมากเรียนไม่จบม.3 ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไหนแม่อยากให้เขาบวชแต่เขาไม่อยากบวชแม่แค่ให้กำลังใจอยากให้เขามีเพื่อนจะได้รู้ว่าจะต้องอยู่อย่างไงกับโลกใบนี้แม่ควรพูดกับเขาแบบไหนดีครับพระอาจารย์ โอ้มันค่อนข้างยากนะต้องพาไปสถานที่ต่างๆพาไปเที่ยวบ้างพาไปดูบ้างพาไปดูคนบ้างได้เรียนรู้จากการดูเนี่ยพาไปหาครูบาอาจารย์บ้างอย่างเงี้ยนะให้เขาได้มีโอกาสเรียนรู้หลายๆอย่างนะเมื่อเกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาจะมีการไข้ควรไต่ตรองนะตกผลึกอยู่ภายในใจเขานะมันมีโรคนะเมื่อก่อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะโรคไม่ออกมาจากห้องนะคือเข้าห้องเป็นแบบหลายปีเลยนะไปดูทีนึงตายแล้วนะเข้าไปทำเป็นหนังผีนะเป็นโรคแบบโรคเก็บตัวเอาไปโรงเรียนก็ไม่รู้คุยกับอยู่ในห้องแม่ก็เอาอาหารไปไว้หน้าห้องอย่างเดียวลูกก็เปิดกินแล้วก็หลายปีเลยนะมีโรคอันนี้อยู่เกิดจากกรรมวิบากครับอาจารย์ มันก็มีส่วน เพราะว่าภพในการเรียนรู้ของคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคนที่เขาแบบปกติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งจริงไหมเขาก็เรียนรู้ได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติอันนี้ก็เขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของเขาแต่มันไม่ปกติกับการใช้ชีวิตก็ต้องมีวิบากอย่างนั้นนะในภพของความเป็นอยู่เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะมันจะไม่เหมือนกันก็จริงนะไม่เหมือนกันก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นไปตามสมบัติของใจใครใจมันอะของพวกเนี้ยนะภพแห่งความมืดนะชอบอยู่ที่มืดทำเก็บตัวนะ มีบางคนไม่พูดกับใครเลยครับอาจารย์ครับ อือฮึ แต่ว่าตอนเด็กๆประมาณถึงม.3เนี่ยพูดอยู่ครับ อือฮึ พูดแล้วก็เล่นปกติพอวันหนึ่งเข้าไปในป่าครับ แล้วเข้าไปเล่นอะไรไม่รู้ออกมาไม่พูดเลยครับ เป็นมาถึงทุกวันนี้ อืม มีส่วนเกี่ยวกับสิ่งที่ลี้ลับทำไหมครับ มันก็มีกรรมวิบากของเขานะบางทีก็ไปเจอบางสิ่งบางอย่างนะทำให้เขาแบบพลิกไปอีกแบบหนึ่งก็มีเหมือนกันนะที่เราสังเกตเห็นอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยแบบวิถีชีวิตของคนที่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่ามีครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะค่อนข้างแคล้วคลาดเหมือนกับมีครูบาอาจารย์มีบางสิ่งบางอย่างที่คุ้มครองเขานะเป็นบุญที่คุ้มครองตัวเขาที่เราสังเกตดูนะเพื่อนเราบางคนเนี่ยตายแบบเฮ้ยตายแบบนี้เหรออย่างเงี้ยแต่บางคนเนี่ยมีครูบาอาจารย์
เหมือนกับว่าเขาแคล้วคลาดอยู่ เหมือนกับเขารอดมาได้เพราะเขายังมีบุญอยู่บุญในการดำเนินชีพแล้วว่าที่เราสังเกตดูนะมีสิ่งเหล่านี้ด้วยชีวิตบางคนถ้าไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวเนี่ยมันก็โดนกลั่นแกล้งนะว่าจะเป็นมนุษย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ด้วยกันแต่ถ้ามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยมันเหมือนจะมีเครื่องคุ้มครองใจเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคได้ตอนนี้ที่เราสังเกตดูนะพระอาจารย์ครับเราจะข้ามความกลัวได้อย่างไรครับความกลัวก็ต้องเรียนรู้ในการเผชิญนั้นความกลัวเนี่ยเราต้องเรียนรู้ในการเผชิญมันอย่างว่าเรากลัวผีเราต้องไปที่ป่าช้าเลยไหมครับอาจารย์ก็ลองไปเรียนรู้ดูอาจจะตอนแรกอาจจะไปคนเดียวไม่ไหวอย่างเงี้ยก็อาจจะไปกับเพื่อนลองไปอยู่ป่าช้าดูไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ไหวก็ยังก่อนอย่างเงี้ยนะมันค่อยๆยังไปค่อยๆยังไปนะหลายๆอย่างเนี่ยเวลาที่เราไปเชิญบางทีมันไม่คุ้นชินอะไรที่มันไม่รู้ความกลัวนะความกลัวเกิดจากความไม่รู้นี่แหละนะเพราะไม่รู้ก็เลยกลัวนะเมื่อเราได้เรียนรู้มันก็เลยไม่กลัวนะความตายก็เหมือนกันนะแม้ว่าความตายจะอยู่ฉากหลังก็ตามนะที่กลัวเนี่ยแต่เมื่อเราเรียนรู้ไปจนถึงความตายแล้วเราก็เห็นตามความจริงชัดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะเราจะตายยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องขนขวายสร้างเหตุให้ตัวเองนะบุญคนมีบุญก็มีความปลื้มใจนะมีความภูมิใจในสมบัติของตนเองนะกราบพระอาจารย์ครับบางครั้งโยมไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้มันหาอยู่หากินยากเหนื่อยท้อมันเป็นความคิดที่บาปไหมครับไม่หรอกมันเป็นเพลิงทุกข์อ่ะมันเป็นแบบเวลาที่เรามองไปเนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมๆเนี่ยมันใจมันจะหมดกำลังมันเริ่มแบบไม่ถ้าเรียกว่านิพพิทาคือเบื่อหน่ายในการเป็นอยู่แบบนี้นะถ้าจะพูดให้ชัดก็เห็นความไม่เที่ยงแท้นั่นแหละเห็นความไม่เที่ยงแท้เห็นทุกข์นะเห็นความไม่เที่ยงแท้ที่หมุนเวียนนะเห็นทุกข์นะแบบนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยวาสนานะคนที่จะพ้นจากทุกข์ได้บางคนเนี่ยได้ยินได้ฟังปุ๊บเนี่ยเห็นทางเลยนะโอ้ทางที่ไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขันเจอทางแล้วเนี่ยโอ้เมื่อก่อนเราต้องยื้อแย่งแข่งขันเราก็มันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยคือบางทีพูดทำมาไม่กี่คำเนี่ยก็เห็นทางก็ตามพระพุทธเจ้าตามเสด็จพระพุทธเจ้าตามครูบาอาจารย์เลยไม่เหมือนกันนะเรียกว่ากรรมวิบากของคนไม่เหมือนกันบางคนนี่เป็นบ้าด้วยซ้ำก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กันยังไงอย่างเงี้ยนะใช่ไหมคนเดินตามข้างทางอะไรอย่างเงี้ยบางคนเสียสติหรือทางขยะหรืออะไรเพราะเขาไม่รู้เพราะไม่รู้จากทางออกจากทุกข์ก็วนไปในวิถีนะตามกรรมวิบากของใครของมันนะแล้วแต่ใครจะเห็นทางนี้นะคนที่เห็นทางนี้แล้วก็ไม่รู้จะอยู่เอาอะไรแล้วนะก้าวออกสู่เขาเรียกว่าก้าวออกจากโลกนะเพลิงแห่งความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเรียนรู้ในการ
ออกจากโลกนะ อาจารย์ครับเอ่อเขาถามมาว่าหญิงรักหญิงชายรักชาย อย่างนี้ผิดตั้งแต่ข้อแรกคือสัมมาทิฏฐิความเห็นผิดใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องกรรมวิบากของคนนะเรื่องพวกนี้ แต่ว่าคนที่มีจิตอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ สามารถเรียนรู้ธรรมะจนถึงพ้นทุกข์ได้ไหมครับ ก็สร้างเหตุได้นะเรียนรู้ได้สร้างเหตุได้นะประมาทกันไม่ได้หรอกของพวกนี้ แต่คือแค่ไม่สามารถออกบวชได้เฉยใช่ไหมครับ ใช่ใช่มันก็มีกติกาที่ท่านบอกไว้อยู่นั่นแหละนะมีกติกาที่อุปชฌาย์ท่านแจ้งไว้อยู่ คนที่จะออกบวช กราบพระอาจารย์ค่ะ บางครั้งเห็นนิสัยตัวเองที่มันขัดแย้งในตัวเรา เหมือนมีนิสัย เอาแต่ใจมันดิ้นอยู่ลึกๆ พอเห็นก็วางไม่สนใจค่ะทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะสาธุค่ะ เรียนรู้นั่นแหละ รู้แล้วก็ไม่ต้องไปตามมันแล้วก็วางลงแล้วก็กลับมาที่ลม บางทีหลงตามไปบ้าง ก็ไม่ผิดใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่ใช่เพราะเรายังไม่เห็นโทษของมันก็ต้องตามไปก่อน คือเรื่องโทษของความคิดเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดมาก ถ้าคนไม่มีนิสัยจริงๆจะไม่เห็นโทษของมัน ยากจริงๆนะมันเป็นตัวละเอียดมาก เพราะมันเป็นชีวิตของคน โดยพื้นฐานเราจะดำเนินชีวิตไปด้วยอาศัยทิฏฐิด้วยความเห็นตัวเนี้ย คือตัวเองนี่แหละใช้ชีวิตไป น้อยคนจะภาวนามาเจอว่า โอ้ยตัวเองนี่เองนะตัวเองนี่เองที่แบบปิดบังตัวเองนี่เองที่เข้าใจผิดไปเองก็เรียกว่าความหลงเราเองที่โง่เองนะอาศัยการเรียนรู้นี่แหละนะอาศัยการเรียนรู้นี่แหละ พระอาจารย์คะ ดูลมทำอย่างไรดีคะ เวลานั่งสมาธิปุ๊บจะหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทค่ะกับสาธุค่ะ ได้เหมือนกันนะใช้คำบริกรรมแนบกับลมหายใจก็ใช้ได้นะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ได้ดีกับตอนที่เราฝึกตั้งหลักใหม่ๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้นะแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆคำบริกรรมเราก็จะเป็นภาระเหมือนกันดูเฉยๆได้ไหมได้ดูเฉยๆก็ได้ดูแค่ลมเข้าลมออกก็ได้จากที่ตามดูเข้ายาวดูออกยาวแล้วผมแค่รู้อยู่ปลายจมูกได้ไหมก็ได้อีกนะดูเฉยๆเดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็ออกยาวเรียนรู้นะฝึกเรียนรู้อยู่จนเกิดความตั้งมั่นนะแน่วแน่แนบแน่นอยู่กับตัวเองนะเหมือนเป็นของลึกลับแต่ก็มันไม่ได้ลึกลับมันเป็นของที่เปิดเผยเป็นสิ่งที่เราควรรู้ควรเห็นด้วยซ้ำแต่ทำไมเรารู้เราเห็นไม่ได้ทั้งที่ความจริงนี่เปิดเผยอย่างแจ่มแจ้งอยู่ตลอดกาลเวลาเลยไม่เคยปิดบังเราเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องขวนขวายในการสร้างเหตุคือการเจริญสติสมาธิของเราให้มีกำลังนั่นเองนะน้อมกราบพระอาจารย์คะ ยกตัวอย่างการเห็นธรรมทั้งสองฝั่ง สัก2-3 เคสค่ะกับสาธุค่ะ มันก็มีทั้งมืดกับแจ้งเนี่ยนะขาวกับดำเนี่ยบวกกับลบเนี่ยเป็นของคู่กัน เป็นอย่างนั้น
กราบสอบถามพระอาจารย์ การฝึกละสังโยชน์เบื้องต่ำต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไปไหมครับ เอ่อฝึกรู้สึกตัวไป ให้เห็นโทษของความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันจะเข้าล็อกเอง คือไม่ต้องไปตามหาตัวมัน ให้ดูใจเรานี่ที่ว่ามันไปพัวพันเกี่ยวข้องหลงติดอยู่กับอะไรนะเรียนรู้ความรู้สึกตัวออกจากอารมณ์ออกจากความคิดนะเดี๋ยวจะเข้าล็อกเองตัวเนี้ยไม่ต้องไล่ไม่ต้องตามไปดูมันเป็นการส่งออกนอกเหมือนกันการเรียนรู้เวลาที่เราศึกษาแล้วเนี่ยถ้าเป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานนะภาคปฏิบัติท่านจะบอกว่ายกตำราเอาไว้ก่อนอะไรที่ท่านศึกษามาทิ้งไว้ให้หมดแล้วก็กลับมาดูที่ใจของตัวเองอย่างเดียวถ้าเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยมาเฝ้าดูตัวเองอย่างเดียวเลยฝึกเรียนรู้สึกตัวอย่างเดียวเลยนะแล้วพระอาจารย์ครับการที่เราเรียนมาเนี่ยดีไหมครับพระอาจารย์ครับ มีข้อดีก็มีข้อเสียด้วยนะมีคุณมีโทษทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีสองด้านนะมีทั้งคุณมีทั้งโทษกราบนมัสการครับพระอาจารย์เคยฝึกอดอาหารไหมครับ แล้วมันส่งเสริมการปฏิบัติไหมครับ เคยนะเคยผ่อนอาหารอยู่เป็นเดือนนู่นแหละพร้อมแห้งหมดเมื่อก่อนนี้คนเห็นนึกว่าเนนเลยแหละตอนนั้น ถ้าคนที่เคยเห็นรูปเก่าๆนะก็ยังพอรู้จักเขาโครงอยู่พร้อม แล้วการอดอาหารส่งเสริมการปฏิบัติไหมครับพระอาจาร ส่ง ย์ เสริม เวลาที่เราหิวเนี่ยมันจะระวังตัวเป็นพิเศษ มันจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านภาวนาดีถ้าจะพูดนะผ่อนอาหารเนี่ยภาวนาดีสำหรับบางคนนะแต่บางคนก็ต้องเรียนรู้ดูตัวเองนั่นแหละนะของใครของมันกับพระอาจารย์ตะวันครับช่วยเล่าประสบการณ์ นิมิตหลวงพ่อนพพรหน่อยครับ สาธุครับ ตอนนั้นอยู่ที่ภาคใต้นะไปมีแม่เป้าพ่อไข่นะมีครูบาตุลมีครูบาซีอุยชื่อโหดมากนะแต่ตอนนี้แกศึกแล้วครูบาซีอุยแกบวชตามประเพณีบวชให้แม่พรรษาหนึ่งชื่อแกโหดมากเลยนะครูบาซีอุยว้าถ้าเป็นพระนี่แบบนะหลวงปู่ซีอุยนะโหด ชื่อโหดแต่นิสัยน่ารักนะมีครูบาซีอุยมีครูบาโก้นะ4 รูปมั้งไปตอนนั้นไปที่เกาะอดังที่เกาะอดังเนี่ยมันเป็นเกาะอยู่เลยถัดไปจากเกาะลิเป๊ะนะเป็นเกาะที่เป็นชาวบ้านเขาอยู่กันนะทีนี้ก็พักเป็นอาทิตย์นะอยู่ที่เกาะเป็นอาทิตย์แต่วันที่จะขึ้นมาเนี่ย2 วันเนี่ยภาวนาไปเจอพระ2 องค์พระ2 องค์องค์หนึ่งยืนองค์หนึ่งนั่งเห็นหน้าจำหน้าได้ชัดเลย
ทีนี้พอขึ้นฝั่งมาแม่น้องก็คือเป็นแม่ของมาเชียคือรู้จักกันเขาก็เลยนิมนต์ไปพักที่นี่มาเชียเคยมาบวชที่นี่ว่างั้นก็เลยไปพักที่สำนักสงฆ์ขุนพูนที่พักสงฆ์ขุนพูนที่สตูลพอไปปุ๊บก็เอ้าเพราะท่านก็พูดคุยกันเรื่องท่านพูดแต่เรื่องจิตตภาวนาอย่างเดียวเลยนะถ้าจะเปรียบเทียบก็คือแบบไม่รู้จะคุยกับใครละมาก็ดีแล้วคุยกันยาวเลยหลายชั่วโมงนะคุยไปจบแล้วที่ก็เลยนึกถึงนิมิตที่เห็นแต่องค์หนึ่งนะอยู่ในผนังคืออยู่ในรูปอีกองค์หนึ่งก็คือท่านที่คุยกันอยู่นะบารมีของหลวงปู่แก้วนี่คุมถ้าเห็นแล้วก็บารมีท่านยิ่งใหญ่จังเลยอย่างเงี้ยนะเห็นพระที่องค์ที่ยืนทำไมองค์นี้บารมีท่านยิ่งใหญ่จังเลยแบบแผ่ไปครอบคลุมไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะแล้วก็เห็นอีกองค์หนึ่งก็คือท่านนั่งอยู่ปรากฏว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แก้วนะก็เลยได้เล่าถวายท่านว่าผมเจอท่านก่อนแล้วนี่ว่างั้นท่านก็บอกว่าท่านก็เจอเราเหมือนกันเมื่อ2 วันก่อนว่างั้นท่านว่ามันเป็นอยู่ข้างในมันรู้อยู่ข้างในนี่แหละแต่มันไม่รู้จะพูดภาษากันยังไงนะพอพูดแล้วก็เลยพูดกันเลยว่างั้นที่ได้รู้จักกันกับพระอาจารย์นพพรนะหลวงปู่แก้วท่านเป็นพระภาคใต้นะท่านก็มรณะไปแล้วแหละแต่กระดูกของท่านเนี่ยแปลสภาพเป็นพระธาตุซึ่งคนไม่ค่อยรู้จักท่านเท่าที่ควรเพราะว่าท่านสอนคนเวลาของท่านน้อยท่านสอน9 ปีแล้วช่วงนั้นท่านแก่แล้วนะนี่แหละแนวทางของท่านก็คือมหาสติปัฏฐานนะตอนที่อาจารย์มานพท่านเล่าให้ฟังตอนที่ไปฝากตัวท่านคือท่านอาจารย์มานพเนี่ยท่านบวชอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วก็ธุดงค์เดินนะเมื่อก่อนนี้เดินไปภาคเหนือภาคอีสานท่านเป็นคนโคราชก็ศึกษาอยู่ในสำนักของหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธพุทธานิโยที่พวกเรารู้จักกันนี่แหละนะทีนี้ท่านก็อยู่กับครูบาอาจารย์ทั้งนั้นน่ะแต่ท่านมาลงหลวงปู่แก้วนะมาเจอหลวงปู่แก้วที่ภาคใต้แอบดูอยู่เป็นเดือนนะท่านทำความเพียรอยู่ตลอดเลยแบบท่านก็ดูถ้าว่าเดินจงกรมแข่งกันนั่นเลยแหละท่านไม่พักเราก็ไม่พักอย่างเงี้ยนะเป็นเดือนถึงเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านก็พูดออกทองแดงหน่อยนะท่านก็บอกว่าท่านไม่มีอะไรนะคือเราก็คนปกตินี่แหละไม่มีอะไรทั้งเนื้อทั้งตัวเรามีแต่มูดมีแต่โคตรมีแต่อุจจาระปัสสาวะนั่นบุญนั่นบาปอยากได้อะไรก็ทำเอาทางนี้เป็นทางสายเอกนะท่านก็พูดเรื่องมหาสติปัฏฐานนะหลวงปู่แก้ว มหาสติปัฏฐานคืออะไรครับอาจารย์ครับเป็นทางสายเอกที่พระพุทธเจ้าท่านยกย่องสรรเสริญว่าเป็นทางที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถ้าสังเกตมันจะมีว่าสติปัฏฐานคือมีสติเป็นฐานระลึกคือเฝ้าสังเกตดูให้เฝ้าสังเกตดูกายานุปัสสนาก็ดูกายดูอิริยาบถต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนามธรรมรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นลักษณะหรืออาการของมันผมเป็นยังไงก็ดูไปเป็นเส้นนะมันมีมวลเป็นยังไงจริงๆแล้วมันเป็นยังไงดูตัวมันหนังเป็นยังไงดูพอเราศึกษาเราเห็นความจริงมันจะแตกไปเรื่องของธาตุถ้าเราศึกษาอย่างแยบคายนะ
เรื่องกายนี้ก็จะพังลง ถ้าเราเรียนรู้ในการฝึกจิตตภาวนาบ่อยๆเนี่ยมันจะแยกออกเองเลยอ๋อเมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่ากายคือเรากายคือเรานะแต่ภาวนาไปแล้วมันไม่ใช่เรามันคนละอันเลยมันแยกออกมาอย่างนั้นเลยคือใครมันเป็นตัวมาบงการออกคำสั่งอยู่ถ้าว่ากายเป็นเราทำไมเราแบบควบคุมมันไม่ได้เลยทำไมต้องมีอีกตัวหนึ่งที่มาสั่งมันเนี่ยมันไม่ใช่อันเดียวกันนะแต่ถ้าเราเริ่มเห็นอารมณ์เห็นความคิดเนี่ยเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานี่คือเห็นอารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจสุขทุกข์อุเบกขาเฉยๆแล้วถ้าเป็นจิตตาเนี่ยเป็นความคิดเป็นสังขารนะเป็นสังขารความคิดมันคิดไปในอดีตคิดไปในอนาคตเรียกว่าจิตตานุปัสสนาเราสะสมอะไรไว้มันย่อมแสดงสิ่งนั้นแล้วก็จะเห็นมันแสดงอาการต่างๆนะใจเรามันสกปรกขนาดนี้เลยเหรอถ้าเราฝึกบ่อยๆแล้วก็จะไปเห็นนะสิ่งที่มันสะสมไว้ในใจนะเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือเห็นธรรมคือเห็นประโยชน์นะถ้าเราได้ยินได้ฟังเราก็จะเรียนรู้ในการละในการสละนะในการคลายความยึดมั่นถือมั่นนะไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาธรรมที่เป็นประโยชน์คือธรรมที่ทำให้เราพ้นจากทุกข์นะเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่น่าไว้วางใจเห็นทุกข์หรือเห็นกฎไตรลักษณ์ก็ได้นะชื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมเป็นอนิจจังทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกอย่างเป็นทุกขังนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาพอใจไปเห็นความจริงพอใจไปเห็นความจริงมันก็คลายความยึดมั่นถือมั่นทางนี้แหละนั่นว่ากายเวทนาจิตธรรมเนี่ยทางนี้แหละเป็นทางสายเอกดูกายเรากายใจเรานี่แหละถ้าจะพูดย่อๆนะเหลือกายกับใจนะขอกราบนมัสการพระอาจารย์ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยเล่าตอนที่พระอาจารย์เจริญจิตภาวนาอย่างยิ่งยวดให้ฟังได้ไหมครับ เพื่อที่จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่มีความตั้งใจอันแน่วแน่ตั้งมั่นกำลังทำความเพียรเจริญจิตภาวนาอย่างเนืองๆอยู่จะได้นำไปเป็นแนวทางในการสัมมาปฏิบัติสืบต่อไปครับขอบคุณครับมันจะมีความเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ค่อยยินดีในการปฏิบัติต้องฝืนตัวเองไปนั่งที่บัลลังก์สมาธิคือเลือกที่เรานั่งประจำเลยเมื่อเราเลือกที่แล้วเราก็ฝึกนั่งทีนี้ฝึกนั่งสมาธินะฝึกเดินจงกรมนะฝึกไปฝึกมาก็มันเริ่มมีความกระตือรือร้นทำอะไรใจมันก็วกไปใจมันก็วกไปที่ฐานที่นั่งกับทางเดินจงกรมทำอะไรอยู่ก็ตามใจเนี่ยมันจะติดอยู่ตรงนั้นใจจะรู้เลยว่าใจมันเกาะอยู่ตรงนั้นเลยนะเรียกสิ่งนี้ว่าฉันทะคือความพอใจในการปฏิบัตินะถ้ายิ่งเราปฏิบัติไปแล้วเราไปเจอจิตที่มันสงบระงับนะปีติสุขเนี่ยเราจะเกิดศรัทธาอย่างท่วมท้นในการเดินจงกรมในการปฏิบัตินะตลอดไม่กินข้าวก็ได้ไม่นอนก็ได้มันเอิบอิ่มอยู่ตลอดเดินจงกรมอยู่นะ4-5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนะเดินทั้งวันนะเดินเหนื่อยก็มานั่งขานี่นะเบาไปเลยนะตัวนี้เบาเนี่ยเดินไปนี่เหมือนเดินอยู่ในอากาศมันเบานะพอเราปฏิบัติไปบ่อยๆมันจะเห็นกายเนี่ยแยกออกเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วความรู้เนี่ยเป็นเหมือนกับกล้องวงจรปิดแบบดูทำไมกายมันทำงานของมันอย่างนั้นตัวนี้ละเอียดมากเลยนะเห็นบางทีเห็นมิติของอดีตของอนาคตเนี่ยมันไปด้วยกันเราก้าวขาปุ๊บมันก็มีก้าวขาไป3 อันอันนี้มันเริ่มเห็นอดีตอนาคตกับปัจจุบันเนี่ยมันเกาะกันแล้วมันจะเกาะมาด้วยกันแล้วนะมันจะเกาะกัน
นะยกมือมันก็จะเป็นสามคือเหมือนเราสามคนยกมืออย่างเงี้ยมันเป็นมิติที่ซ้อนกันอยู่แต่ว่าตัวที่เฝ้าสังเกตเนี่ยมันเหมือนกับกล้องวงจรปิดที่แบบ ไม่ได้ออกคำสั่งนะแค่เห็นนะเห็นทุกอย่างมันจะทำงานของมันเองบางทีเราจะสังเกตเห็นมันเป็นเหมือนกับระเบิดอยู่บุ้มบ๊อมบุ้มบ๊อมบุ้มบ๊อมเสียงระเบิดน่ารักไหมบุ้มบุ้ม มันเหมือนกับอะไรเดือดอย่างนี้นะบุ้มบ๊อมบุ้มมีไอร้อนบุ้มอยู่เต็มไปหมดเลยในร่างกายเราบางทีเห็นเป็นโมเลกุลของอากาศเข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาเปลี่ยนทายอยู่แล้วในความรู้นั่นมันจะมีความรู้ที่แบบเราจะปราบปลื้มในความรู้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะภาวนาไปแล้วโอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้มันจะมีทั้งศรัทธานะมีทั้งความปลื้มใจนะแนบสนิทอยู่ในนั้นเลยโอ้ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นทำไมพระพุทธเจ้าท่านสอนมันมีจริงๆเหรอสิ่งเหล่านี้นะเห็นมันจะมีอารมณ์ของความปลื้มใจเป็นอยู่ภายในนะโอ้ปลื้มใจมันจะเรียนรู้ได้แทบทุกอย่างเลยแหละนะพบต่างๆเนี่ยไปได้เลยนะสามารถเรียนรู้ได้เห็นได้เลยคนก็จะเห็นชั้นของมนุษย์ชั้นนี้เขาจะเห็นกันมนุษย์ที่มีใจสูงเขาก็จะเห็นกันแต่คนที่ใจยังไม่ถึงพร้อมก็ไม่เห็นคนที่มีใจสูงถ้าจะเปรียบเทียบอะถ้าเราไม่เคยให้ทานเราจะไม่มองเห็นคนที่เขาเสียสละยิ่งกว่าเราเพราะเราจะมองว่าทุกคนจะต้องเหมือนตัวเองอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราเริ่มเสียสละเป็นแล้วเริ่มให้ทานเป็นแล้วเราก็จะเห็นโอ้คนที่เขาทำยิ่งกว่าเราก็มีนี่หว่าเนี่ยมันจะเริ่มมองเห็นคนที่สูงกว่าคนที่เชื่อว่าทุกอย่างจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นก็เลยเป็นมนุษย์ที่แบบค่อนข้างมืดก็เห็นแต่แค่ตัวเองนะแต่ถ้าคนที่แบบมองได้มิติที่กว้างขึ้นว่าโอ้มนุษย์ไม่ได้มีแบบเดียวนะคนที่เขามีสติปัญญาดีมีความเสียสละมีความเฉลียวฉลาดปุ๊บแล้วใจมันพัวพันไปยินดีไปกับคนที่มีความเสียสละมันปลื้มใจคนที่มีทานคนที่มีศีลคนที่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยใจมันปลื้มมันก็จะเห็นโอ้มันก็จะเริ่มแยกชั้นออกมนุษย์ชั้นปุถุชนก็จะใช้ชีวิตร่วมกันนะส่วนมนุษย์อีกประเภทหนึ่งเขาจะใสและเบาขึ้นมาก็จะอยู่ด้วยกันอีกแบบหนึ่งเป็นชั้นๆเลยนะคนที่ได้ฌานแล้วก็จะไม่มีตัวแล้วนะคือตัวนี้จะเบาคือรูปลักษณะของร่างกายที่เป็นเหมือนคนเนี่ยไม่มีละแต่เนรมิตให้เป็นคนได้นะแต่เขาจะเหลือแค่ความรู้ที่เป็นดวงรู้จนประเภทที่แบบไม่มีดวงนี่มันจะละเอียดมากแต่มีอยู่แต่ไม่มีดวงคือคนที่อย่างพวกเราเนี่ยจะไม่เห็นท่านเหล่านั้นนะพวกเทวดาที่อยู่กันเป็นอากาสาเทวาพวกที่อยู่ในอากาศเนี่ยอยู่กันในวิมานเนี่ยเป็นดวงเนรมิตได้นะจนไปถึงไม่มีตัวไม่มีตนอันนี้เรามองยังไงก็ไม่เห็นท่านอันนี้เรียกว่าอารูปนะเรียนรู้คือเราจะมองหาเนี่ยทำไมปราสาทหลังนั้นมันถึงไม่มีใครอยู่แล้วใครมาสร้างปราสาทนี้ไว้ในอวกาศเห็นได้เป็นปราสาทเรียงกันเต็มไปหมดแต่เรามองหาคนไม่มีคนมันเหมือนเมืองล้างนะแต่ถ้าคนที่อยู่ในปราสาทนะเขาเห็นหมดนะและมีฤทธิ์มากด้วยนะมีฤทธิ์มากด้วยไปไหนก็ได้คืออยากจะไปตรงไหนก็ได้แต่อารมณ์ของท่านเหล่านั้นจะเหมือนกับนอนเปอารมณ์แบบเบาคือไม่สนผัสสะอะไรทั้งนั้นอ่ะเบาไม่สนเพราะไม่มีผัสสะนะอารูปภพพวกนี้ไม่ได้กินของหยาบนะไม่ได้กินของหยาบจะมีความสุขเป็น
เป็นอาหารนะพวกเนี้ยปิติสุขนะเฉยลอยเด่นอยู่เฉยๆนี่แหละนะไม่ได้กินของหยาบเป็นพวกเราทีนี้วิถีมันก็ไม่เหมือนกันวิถีมันไม่เหมือนกันเลยวิธีของการแสวงหานะความยินดีมันไม่เหมือนกันเลยนะความยินดีของท่านเหล่านั้นท่านยินดีในความปราศจากโทษอ่ะแบบไม่มีภาษาขอให้ต่างคนต่างอยู่ถ้าเป็นคนก็สันโดษละถ้าเป็นแบบคนก็สันโดษละอยู่ตัวนี้อยู่กับตัวเองนะเป็นอย่างนั้นสูงสุดของภพก็คือภพนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ใช่แต่ตอนนี้มันยังวนเวียนอยู่เพราะยังไม่สิ้นตัวตนนะเว้นแต่ว่าเราจะได้ทำนะถ้าเราได้เห็นธรรมได้เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนคือความรู้สึกตัวมันจะทำให้เราแตะเพดานแล้วมันข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมันขึ้นอยู่กับสติที่สมบูรณ์นะพอสติสมบูรณ์ปุ๊บมันจะแบบมันข้ามฝั่งมาได้ไงเห็นหมดเลยนะเมื่อสติสมบูรณ์นะจะเห็นหมดนะเห็นหมดเลยอะไรกันเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีตรงนี้ด้วยเหรอมันมีตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คือมันเหนือการคาดคะเนคือเหนือจินตนาการไปเลยนะตรงเนี้ยมันแยกออกจากกันปั๊บทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทีนี้ไม่มีภาษาพูดคือพูดยังไงก็ไม่รู้จะพูดรู้แต่ว่ามันแยกออกจากกัน อย่างงี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเมื่อความรู้สมบูรณ์นะมันจะแยกออกจากกันนะแล้วใจมันก็ไม่คล่องนะเป็นอิสระอยู่โลกก็หมุนไปตามโลกนี่แหละนะถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยมันเหมือนกับน้ำกับน้ำมันนะมันอยู่คนละชั้นกันนะอยู่คนละอันกันนะความรู้ประเภทนี้นะอยู่คนละส่วนกันเลยนะเหนือคำพูดมันเป็นความไม่คล่องนะโลกที่เราเคยยินดีมันเหมือนกับกองอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันหมดคุณค่าหมดความหมายไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยที่มันมีค่ามีความหมายอะไรนะแต่อิสระที่ท่านพาให้สรรพสัตว์มาถึงนี่แหละจริงๆแล้วมันมาเห็นไม่ได้นะถ้าจะพูดกันอย่างแบบมันเห็นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าชี้ทางไว้เนี่ยไม่มีทางเลยที่จะมาเห็นได้ไม่มีทางเลยนะต้องอาศัยพระพุทธเจ้าจริงๆนะคนที่ได้เรียนรู้ตรงนี้ก็เลยจะสิโรราบต่อพระพุทธเจ้าเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมารู้จะมาเห็นได้สิ่งเหล่านี้นะมันเห็นไม่ได้แล้วเห็นได้ยังไงโอ้โหเห็นไม่เท่าไหร่แล้วสอนคนอื่นให้เห็นตามได้ยังไงอีกนี่แหละโอ้โหอัศจรรย์มีด้วยเหรอถ้าพูดกับคนทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้อ่ะเพราะมันเป็นสิ่งก็คือคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครมาเล็ดลอดจากอำนาจของมารไปได้มันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วท่านเป็นใครมาจากไหนท่านมาเปิดประตูแล้วบอกให้สรรพสัตว์นี่ทางนี้อัศจรรย์มากๆนะถ้าคนที่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ยจะสรรเสริญมากเลยว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครพ้นจากอำนาจของมารไปได้สมแล้วล่ะที่พญามารเทวดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยต่างสิโรราบต่อพระพุทธเจ้าคือสมควรแล้วล่ะว่าคือไม่มีใครจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่านี้อีกแล้ว
มันพูดได้เท่านั้นนะไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะแต่ว่าทางของท่านชี้ไว้เนี่ย ถ้าเราขนขวายเราก็จะรู้ได้นะทุกคนรู้ได้ ไม่เคยปิดบังเลย ท่านเปิดไว้สัจธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลานะไม่เคยปิดบังใครเลย ใจเราต้องชำระใจเราตัวเองนะชำระใจตัวเองเท่านั้นนะทานนี่แหละ เรียนรู้ คือเป็นสิ่งที่ควรเห็นแต่ทำไมเราไม่เห็นเนี่ยเรางงตรงนี้แหละเนอะไหมเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมารู้มาเห็นเนอะไหมก็มาบวชแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทางนี้เนี่ยเป็นไปได้ยังไง แล้วเรามาเห็นได้ยังไงนี่นะเราถึงไปสำรวจตัวเองอยู่5 ปีไงอยู่คนเดียว5 ปีที่ทำนมผาดูตัวเอง เราเข้าใจผิดเราคิดไปเองหรือยังไงเหรออย่างเงี้ยแต่ด้วยคนที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์เขาได้รับประโยชน์มันก็เลยคนก็เลยรู้จักกว้างออกแต่ถ้าเราบ้าแสดงว่าไอ้พวกนี้ก็ต้องบ้ากับเราด้วยสิใช่ไหมแต่ว่าใครจะว่าบ้าก็เรื่องของเขาแหละเพราะว่าทางที่เราเห็นมันเป็นทางที่พ้นจากการยื้อแย่งแข่งขันพ้นจากการฆ่าฟันห้ำหั่นพ้นจากความเห็นผิดคือกลับมาอยู่กับตัวเองนี่แหละเราถึงเรียกว่าศึกษาไปแล้วทำให้เราเป็นคนขึ้นธรรมะนี่ทำให้เราเป็นคนขึ้นนะเราว่า57 นาทีครับอาจารย์ โอเค วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ